ท่านผู้ชมเวลาประมาณ1 ทุ่มนะคะมันก็ตกอีกแล้วนะคะรอบนี้ลูกใหญ่กว่าเดิมเห็นไหมตามพื้นสีขาวๆเนี่ยก็คือลูกเห็บเห็นไหมฝนมันตกทั้งวันแล้วค่ะวันนี้นะคะตอนแรกๆคือลูกกระจี๊ดหนึ่งแต่ตอนนี้เริ่มใหญ่ขึ้นแล้วนะปุ๋ยก็ถ่ายตอนฝนตกอยู่เลยเนี่ยแหละนะคะเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมนะคะเก็บพริกหยวกสเปนนะคะก็คือพริกหยวกทอดนะพิเมนโตปลารองนะคะเขาเรียกว่าพริกทอดนะที่เขานิยมเอาไปทอดนะเพราะว่ากลัวมันจะไม่รอด เลยเก็บดีกว่านะคะถ่ายให้ชมนะคะตอนนี้กำลังตกกันเลยทีเดียวนะคะเห็นไหมขนาดตกแป๊บเดียวดูสิถามว่าที่ตรงเนี้ยเวลามันอุ้มน้ำน่ะมันอุ้มน้ำอยู่ตลอดนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าอะไรเห็นไหมส่วนข้างๆญาติตัวเองนะคะเขาไม่ได้ทำให้ร่องน้ำมันไหลไปทางโน้นนะคะนี่มันไหลมาในสวนปุ๋ยค่ะท่านผู้ชมดูถ่ายให้ชมความสวยงามไว้ก่อนเห็นไหมต้นตะไคร้ต้นมะเขือเทศน่าสงสารจังเลย มันจะได้กินไหมเนี่ยถ่ายให้ดูก่อนนะคะอัปเดตต้นมะเขือเทศไปเลยในตัวเห็นไหมน้ำก็ไหลมาเลยสิคะมาทางนี้เห็นไหมไหลโชกมาเลยถ้าเขาต่อให้มันไหลแบบนู่นไปข้างนอกนู่นเลยนะคะมันไม่มีปัญหาต้นฟักทองผลเหมือนลูกแตงโมเลยเนาะดูเอานะคะที่เห็นเขียวๆนี่นะคะอันนี้พวกต้นแครอทค่ะท่านผู้ชมจะเดินไปหาของเก็บนี่นะคะต้นบีทรูทเพราะยังไม่เคยได้ถ่ายต้นบีทรูทให้ท่านผู้ชมดูเลยนะคะนี่นะคะหัวบีทรูทนะคะหัวใหญ่มากคือตอนนี้ยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรกินแต่ยังไม่เก็บหรอกเพราะว่าบีทรูทมันกินหัวถึงใบมันโดนลูกเห็บพังยับก็ไม่เป็นไรฝนกำลังเริ่มตกแล้วเดี๋ยวไปหากระแปงก่อนพี่น้องมาค่ะท่านผู้ชมมาเก็บนี่พริกสเปนนะคะพิเมนโตปลารองนั่นแหละคือจริงๆแล้วแบบว่าเอาไว้ให้มันแก่ได้กว่านี้อีกนะคะส่องไปที่ต้นคือแบบดูสิลูกดกพี่น้องต้องรอลุ้นดูพรุ่งนี้นะคะว่ามันจะรอดไหมคือต้นเนี้ยมีเยอะมากนะคะปุ๋ยก็จะเก็บแค่เต็มที่แค่นี้คือจริงๆมันปล่อยให้มันโตกว่านี้ได้ไงไปเราไปเดินเก็บกันค่ะนี่
ฝนมันก็จะตกอยู่เรื่อยๆนะคะหากระป๋องไม่เจอ รีบนี่นะคะพริกสเปนทอดปิเมียนโตปลารองคือแบบที่ปุ๋ยซื้อเขาอ่ะมันยังมีอยู่นะคะปุ๋ยเลยไม่อยากเก็บตั้งแต่ทีแรกพอมาเห็นลูกเห็บแบบนี้ก็คงต้องเก็บเลยนะคะคือจริงๆแล้วคือมันโตได้อีกมันจะได้ประมาณนี้นะปลูกได้ใหญ่มาก เก็บกลางสายฝนหน่วยพริกดูอันนี้พริกนะคะคือแบบโตเต็มที่ออกสีเขียวก็ได้2 หน่วยเห็นไหมต้นมันคือต้นเล็กๆมันก็มีผลนะคะปิเมียนโตปลารองก็เลือกดูต้นหนึ่งอันไหนมันใหญ่กว่าเพื่อนก็เก็บนะคะก็อันนี้ที่ยังเล็กอยู่ก็ไม่ได้เก็บนู่นเห็นไหมปุ๋ยหาใบไม้นะคะเก็บหากระแป้งไม่เจอรีบคือแบบถ้าลูกเห็บตกคือมันแบบว่าเป็นอะไรที่แบบว่าเร็วมากนะคะต้นมีแต่ลูกดกดูพี่น้องซ่อนเนาะกะว่าจะไว้ให้มันแก่จัดกว่านี้จะไว้ทำพันธุ์ซะหน่อยบหานไหวเลยเบิ่งนี่ก็งามนี่ไหวก่อนหาเบิ่งทางโน้นสิอันนี้คณะยักษ์นะคะเมล็ดพันธุ์ปีที่แล้วมันกำลังขึ้นมีหน่วยบ่มีอยู่หน่วยว่ามันหน่อยขนาดต้นมันเล็กๆมันก็ยังดกให้นะคะเห็นไหมมันถูกลูกเห็บแบบหนึ่งอันต้นผักสลัดใบหยิกนะเอสกาโลล่ะนะคะ
มันสิตกมัดขึ้นนี่แหละมันตกยุดเนี่ยก็เคือหมอมี2 หน่วยต้นพริกเท่านี้นะคะอันนี้เป็นพริกสเปนเพชรเลยนี่อันนี้ก็ออกสีแบบนี้นะคะจะสิเก็บดีบ่เก็บดีเนี่ยพวกนี้คือพริกสเปนคือเผ็ดนั่นเองกำลังจะออกดอกจะรอดไหมนี่ อันนี้คะน้ายักษ์แตกกิ่งมาไหมแตกหยอดมาไหมคือพวกคะน้ามันไม่เป็นไรหรอกถ้าต้นโตแล้วนี่คือต้นพวกเนี้ยหักมันเป็นยังนะคะเหลือแต่ต่อก็เป็นยังบ่มลุ่งไหมนะคะมันก็ขึ้นมาใหม่นะคะต้นอาร์ติโชดูพาสลีย์คือตรงนี้มันจะโดนลูกเห็บจังๆอะ เมื่อกี้นะมันมาทางนี้ส่วนพวกข้าวโพดเนาะปุ้ยก็กะไว้ทำพันธุ์นะไม่เก็บกินแล้วนะคะเหลืออยู่ประมาณ10 กว่าฝักได้เนาะข้าวโพดสีเหลืองแต่ว่าข้าวโพดสีม่วงเนี่ยนะข้าวโพดข้าวเหนียวยังท่านได้ชิมเลยจากอันเบิ่งฟักมันใหญ่เนาะใกล้จะเต็มแล้วนะนี่ดูลักษณะนะดูคืออันนี้มันออกก่อนสังเกตได้เห็นไหมกระปล่อยมันอันสีเขียวๆเนี่ยมันเพิ่งออกเก็บภาพไปแล้ว เดี๋ยวเราค่อยมาลุ้นกันตอนเช้านะคะตอนนี้ก็นะคะจะ2 ทุ่มแล้วมั้งนะคะแต่ว่าฝนมันก็นี่แหละนะคะทั้งลูกเห็บคือตกแบบนี้แหละนะคะเริ่มตกตั้งแต่ตอนปีจะปิดเห็ดปิ่งย่างแล้วพี่น้องพอเรากินอะไรเสร็จเนาะตอนนั้นมันตกแค่นิดเดียวมาตกรอบดึกนี่แหละนะคะตกเม็ดใหญ่เลยก็เก็บได้แค่นี้แหละพอได้ทอดกินอยู่นะคะนี่นะคะจริงๆถ้าเก็บทั้งหน่อยก็เก็บได้แบบที่เขาชอบเก็บขายเนาะแต่ว่าเราไม่ชอบแบบนั้นเราชอบให้มีแบบว่าเผ็ดเลยต้องไว้ให้มันใหญ่แน่นี่ปกตินี่ที่เขาขายนี่เขาเก็บแล้วนี่นะคะแต่ปุ้ยนี่หมักให้มันออกใหญ่ๆแบบสิมันจะได้เผ็ดแบบนี้คือมันแก่โอเคค่ะท่านผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวสุรินทร์พาเพลินด้วยนะคะวันนี้ปุ้ยกันลาท่านผู้ชมไปแล้วค่ะบ๊ายบาย